นะคะรายงานสดจากโชว์รูมเบนซ์เคค่ะวันนี้นะคะมาพบกับนุ่งหนิงเบนซ์เคค่ะและโจโจ้เบนซ์เองเคครับเรา2คนมาแนะนำรถเข้าใหม่ประจำวันกันเหมือนเช่นเดิมเลยนะคะและเผลอแป๊บเดียวค่ะแล้วก็ไลฟ์มามากกว่า400เอพิโซดแล้วนะคะพี่โจโดยทางเรานะคะก็จะนำเก็บความรู้เล็กน้อยนะคะสอดแทรกเข้าไปในทุกไลฟ์เลยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะและนับจากเทปนี้เป็นต้นไปนะครับเรามาพบกับ NK Live Report โฉมใหม่ทั้งหมดนะครับภาพสวยสดใสคมชัดยิ่งกว่าเคยพร้อมทั้งเจาะลึกทุกจุดทุกรายละเอียดรวดเร็วกระชับฉับไวห้ามพลาดเลยนะครับและที่พิเศษสุดๆไปกว่านั้นค่ะนับจากนี้เป็นต้นไปนะคะเรายังมีบริการใหม่ล่าสุดพิเศษสุดๆเลยสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดทุกท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมาชมรถที่โชว์รูมของเราค่ะสามารถแอดไลน์เข้ามาที่ @benz_nk หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านตอนนี้นะคะเพื่อวิดีโอคอลคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราเพื่อดูรถกันแบบละเอียดทุกจุดเพิ่มเติมกันแบบสดๆได้เลยนะคะและที่พิเศษสุดไปวิ่งกว่านั้นค่ะทางเรายังมีบริการใหม่ล่าสุดกับ NK Delivery Service ค่ะส่งรถสไลด์ฟรีถึงหน้าบ้านคุณทุกทิศทั่วไทยภายใน24ชั่วโมงเลยนะคะเรียกได้ว่านอนอยู่บ้านดูไลฟ์ของเราแบบสบายๆก็รอรับรถกันแบบ Delivery ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะเอกสิทธิพิเศษเฉพาะที่เบนซ์เคเท่านั้นห้ามพลาดบริการดีๆแบบนี้กันเลยนะคะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่เบนซ์ NK ศูนย์รวมเบนซ์อันดับ1ของไทยนะครับเรามีเบนซ์รถเบนซ์สวยๆให้เลือกนะครับทุกรุ่นทุกคลาสมากที่สุดในประเทศไทยกว่า150คันโดยเรามีการจอดรถนะครับเรียงเป็นหมวดหมู่แต่ละรุ่นแต่ละคลาสอย่างสวยงามชัดเจนเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกท่านพร้อมด้วยชื่อเสียงและประสบการณ์กว่า50ปีเป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพมาตรฐานอย่างแท้จริงเลยนะครับและนอกเหนือจากโชว์รูมที่สวยงามและได้มาตรฐานแล้วนะคะเรายังมีร้านกาแฟ True Coffee สวยๆในบรรยากาศสบายๆพร้อมเบเกอรี่ชั้นเลิศต่างๆมากมายไว้คอยบริการคุณลูกค้าทุกท่านอีกด้วยค่ะและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนรักการแต่งรถเรายังมีร้าน Pro Drive Shop นะครับศูนย์จำหน่ายและนำเข้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์สำหรับรถยุโรปและรถซุปเปอร์คาร์ชั้นนำระดับโลกมาไว้คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านอีกด้วยนะครับและข้อสำคัญที่สุดเรายังมีศูนย์บริการ NK Service Center ค่ะศูนย์ซ่อมบริการมาตรฐานขนาดใหญ่กว่า50ช่องซ่อมพร้อมทีมช่างมืออาชีพประสบการณ์สูงไว้คอยดูแลลูกค้าทุกท่านตลอดอายุการใช้งานเพื่อความมั่นใจสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะรวมถึงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกับคนรักรถทุกท่านนะครับเรายังมีศูนย์เคลือบแก้วอันดับ1ของไทยจาก CTSไว้คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่ามาที่เบนซ์ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการอย่างแท้จริงเลยครับสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถในดวงใจสัก1คันนะคะลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะใช่ครับและสำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้ค่ะเป็นรุ่นใหม่ในตระกูล E-Class นะคะมาด้วยรหัสตัวถัง W213 ค่ะคันนี้นะคะพี่โจต้องบอกเลยว่าทุกๆคนนะคะต้องห้ามพลาดค่ะเพราะว่ามาด้วยออปชั่นแบบจัดเต็มนะคะพร้อมกับตัวท็อปและที่สำคัญมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบดีเซลประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยค่ะใช่แล้วครับกับคันนี้เลยนะครับ mercedes-benz E220d AMG Dynamic นะครับมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มครับสำหรับ E220d AMG คันนี้นะคะมาด้วยสีดำสุดหรูค่ะถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่หรูหราล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยีต่างๆเลยนะคะอีกทั้งยังมาพร้อมกับสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ดีด้วยค่ะมีความนุ่มนวลนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันพร้อมกับความสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะหามือหนึ่งไม่ได้แล้วนะคะที่เบนซ์เคของเราเนี่ยจัดมาให้ท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่หาอยู่ต้องห้ามพลาดกันเลยค่ะใช่ครับผมในส่วนของการดีไซน์ของตัวรถเองนะครับออกแบบมาได้สวยงามหรูหรานะครับเหมาะกับ E-Class หรือว่า W213 โฉมใหม่มากๆเลยนะครับด้านหน้านะครับมาด้วยกระจังหน้านะครับลายโครเมียมคู่นะครับพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวใหญ่ด้านหน้าที่เราเห็นแอบซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยนะครับก็จะเป็นออปชั่นของตัวรถนั่นเองคือคันนี้มีกล้อง360องศาด้วยนะครับเพิ่มเติมนะครับสุดสวยด้วยบอดี้พาร์ทรอบคันเนี่ยเป็นในรูปแบบของตัวท็อปหรือว่า AMG นั่นเองไฟหน้านะครับมาด้วยระบบรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับในส่วนของมัลติบีมทำงานร่วมกับระบบเดิมที่เป็นระบบ Intelligent Light System ให้ความสว่างและความปลอดภัยเต็มแบบ 100% เลยครับโอ้โหด้านหน้าว่าหล่อแล้วนะคะแล้วมาดูกันที่ด้านข้างกันเลยค่ะด้านข้างคันนี้มาด้วยล้อ AMG ขนาด19นิ้วนะคะเป็นลายแบบ5ก้านคู่ค่ะมาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกแล้วก็รูระบายความร้อนนะคะสวยงามมากๆเลยไล่มาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะบอดี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีความสวยงามโค้งมนแล้วก็มีมิติสอดรับกับหลังคาแก้พาโนรามิกกลาสรูฟนะคะที่เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าต้องบอกเลยนะคะว่า
ไซส์ของ E-Class เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ที่ OR แล้วก็ระดับผู้บริหารหรือว่าใช้ในครอบครัวก็ดีเช่นกันค่ะใช่ครับเรียกได้ว่าไซส์นี้นะครับครบแล้วก็พร้อมใช้งานเลยมาในส่วนของทางด้านหลังเองนะครับสุดสวยด้วยไฟ LED นะครับพร้อมรายละเอียดความสุดหรูด้านในนะครับจะเป็นคล้ายๆกากเพชรนะครับมีความระยิบระยับนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับไฟท้ายรุ่นนี้มากในส่วนของเหลี่ยมมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงท้ายหรือดิฟฟิวเซอร์ด้านล่างเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามมากๆจะเห็นได้ว่าจะมีขอบปัดนะครับในส่วนของสีอลูมิเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยมีความสอดรับกันตั้งแต่ด้านหน้านะครับลิ้นด้านหน้าจนมาถึงด้านหลังเลยสวยงามจริงๆครับและในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้ก็โดดเด่นค่ะเขามาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ4สูบขนาด 2,000 ซีซีให้กำลังสูงสุดอยู่ที่194 แรงม้าค่ะต้องบอกว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะในรหัส OM 654เครื่องยนต์บล็อกนี้นะคะจะถูกปรับแต่งเนี่ยให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นทั้งในเรื่องของแรงบิดนะคะความแข็งแกร่งทนทานแล้วก็การใช้พลังงานเชื้อเพลิงด้วยและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ 25-26 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะใช่ครับถ้าจะให้พูดถึงบล็อกเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีความเบาของตัววัสดุที่ใช้ประกอบนะครับในส่วนของพาร์ทที่เป็นเครื่องยนต์เพิ่มอัตราการเร่งมากขึ้นทำให้แรงมากขึ้นและก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นด้วยครับถูกต้องค่ะพี่โจสำหรับลูกค้านะคะที่ชมไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะสามารถสแกน QR Code ที่มุมด้านล่างจอตอนนี้กันได้เลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกับภายในเลยสำหรับภายในคันนี้นะคะมองเข้ามาเนี่ยพอเราได้เข้ามานั่งนะคะก็สัมผัสถึงความโอ้อาแล้วก็หรูหรามาด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะด้วยเบาะที่ดูมีความใหญ่แล้วก็กระชับสรีระได้เป็นอย่างนี้เลยในส่วนของหน้าจอก็เป็นหน้าจอรูปแบบใหม่ค่ะมาด้วยรูปแบบ Widescreen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้วนะคะที่สำคัญค่ะพี่โจคันนี้ถือได้ว่ามีออปชันที่จัดเต็มด้วยใช่ไหมคะใช่ครับไล่มาตั้งแต่แผงประตูเลยนะครับในส่วนของ Memory Package นะครับที่สามารถปรับจดจำตำแหน่งผู้ขับขี่ได้ถึง3ตำแหน่งด้วยกันเพิ่มเติมนะครับในส่วนระบบเครื่องเสียงมาด้วยเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับที่ให้เสียงใสกังวานนะครับเพราะมากเลยมาทางด้านในนะครับจะเห็นโดดเด่นชัดเจนเลยนะครับในส่วนของไฟ Ambient Light นะครับที่อยู่ภายในห้องโดยสารโดดเด่นชัดเจนแล้วก็สวยงามมากขึ้นที่สำคัญเราสามารถปรับสีของไฟ Ambient Light เนี่ยได้ถึง64 สีด้วยนะครับเรียกได้ว่าเหมาะกับการต้องการของลูกค้าเลยทีเดียวเพิ่มเติมนะครับในส่วนของระบบหน้าจอนะครับมาด้วยระบบหน้าจอแบบ Command ออนไลน์รูปแบบใหม่นะครับจอใหญ่มากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นโหมดปรับต่างๆเนี่ยง่ายมากขึ้นด้วยมาตรงในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับสวยงามหรูหรานะครับลาย Black Piano สวยงามมากพร้อมคอนโทรลเลอร์และตัว Touchpad เพิ่มเติมนะครับในส่วนของโหมดการขับขี่เนี่ยมาถึง5โหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะครับ Comfort Sport Sport Plus หรือว่าโหมด Individual นะครับเพิ่มเติมในส่วนของตัวParking Pilot Assist นะครับที่สามารถสแกนที่จอดเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนะครับในส่วนของพวงมาลัยเองมาด้วยพวงมาลัยทรงสปอร์ต3ก้านแบบท้ายตัดในของตัวท็อปเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของปุ่มมัลติฟังก์ชันเนี่ยให้การปรับโหมดการต่างๆเนี่ยง่ายมากขึ้นด้วยนะครับสวยงามจริงๆครับน้องหนุ่มหนิงคันนี้ใช่แล้วค่ะพี่โจสวยงามมากๆเลยนะคะที่สำคัญคันนี้ค่ะปีใหม่ไม่น้อยด้วยใช่ไหมคะใช่ครับเลขใหม่น้อยมากๆเลยครับคันนี้หนุ่มหนิงกับพี่โจนะคะก็เป็นตัวแทนของเบนซ์เคนะคะก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะเบนซ์เคของเราเนี่ยยินดีต้อนรับลูกค้าทั่วประเทศเลยค่ะใช่ครับคันนี้จอดขายอยู่ที่ Benz NK เรียบร้อยแล้วนะครับกับ mercedes-benz E220d AMG Dynamic นะครับมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเป็นรถปี 2016 วารันตีจากศูนย์ Mercedes-benz ถึงปี 2019 เลยนะครับวิ่งมาเพียงแค่ 8,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับราคาที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,690,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับใครที่ฟังข้อมูลเมื่อกี้ไม่ทันนะคะสามารถดูข้อมูลสรุปบนหน้าจอตอนนี้ครั้งหนึ่งได้ค่ะสามารถแคปข้อมูลเอาไว้นะคะสอบถามเพิ่มเติมทางไลน์แอดของเรากันได้ที่ @Burmester_NK อย่าลืมต้องมี@ด้านหน้าด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์ครั้งนี้ไม่ทันสามารถชมย้อนหลังในช่องทาง YouTube ได้ฝากกด Subscribe ให้ Benz NK Channel ด้วยและสามารถเข้ามาชมรถรุ่นอื่นๆกว่า150 คันที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเรา www.benzNK.com ครับแล้ววันนี้แฟนๆ Instagram ของเบนซ์เคต้องห้ามพลาดนะคะนับจากนี้ค่ะคุณลูกค้าทุกท่านสามารถชมไลฟ์ของเราแบบเต็มๆเพิ่มเติมได้อีก1ช่องทางนะคะทาง Instagram TV ของเบนซ์เคได้เลยฝากกดติดตามได้ที่ IG ของเรานะคะที่ @BenzNK_Official ค่ะและนอกจากเราจะมีรถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกมากกว่า150 คันแล้วนะคะทางเรายังมีบริการรับซื้อรถสวยให้ราคาสูงสุดในประเทศ
ประเมินราคาได้ถึงบ้านคุณทุกทิศทั่วไทยค่ะสำหรับใครที่คิดจะซื้อจะขายรถเบนซ์นะคะสามารถติดต่อที่แผนกรับซื้อของเราโดยตรงที่เบอร์ฮอตไลน์ค่ะ0896437777ค่ะคิดจะซื้อคิดจะขายรถเบนซ์อย่างมั่นใจนะครับคิดถึงเบนซ์ NK ด้วยนะครับและที่เราย้ำกันในรถทุกคันที่รีวิวนะครับแล้วก็ทุกคนที่ไลฟ์นะครับอย่าลืมนะครับจะซื้อรถเบนซ์มือ2ทุกครั้งนะครับต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหนูกับพี่โจโจ้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในพรุ่งนี้ค่ะ NK Live Report รวดเร็วกระชับฉับไวส่งถึงคุณวันนี้หนูพี่โจรายงานสวัสดีค่ะสวัสดีครับฝากกด Subscribe ด้วยนะคะกดบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเบนซ์ NK นะครับ